สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Middle Ocean Star Decompression Timer 1961กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับจะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่พิเศษมากๆนะครับเนื่องจากทางแบรนด์ Mido เนี่ยเขาได้ทำการติดต่อเข้ามานะฮะเพื่อส่งนาฬิกาเรือนนี้ให้ผมได้ลองใช้งานก่อนวางขายจริงนะครับโดยที่ผมก็มีโอกาสได้ใช้มาเกือบจะเดือนนึงแล้วนะครับดังนั้นในรีวิวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการเล่าถึงประสบการณ์การใช้งานจริงๆตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั่นเองนะครับซึ่งก่อนที่เราจะมาดูตัวนาฬิกานะครับเรามาดูที่กล่องกันก่อนเลยนะว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับเพราะว่ากล่องของรุ่นนี้นะค่อนข้างจะเป็นกล่องที่แบบใหญ่มากนะครับแล้วก็มีอะไรมาให้ค่อนข้างจะเยอะนะพอเปิดฝามานะครับเราก็จะเห็นกล่องดีไซน์มาสีสันสดใสมากๆนะครับแล้วก็เขาจะมีช่องใส่สายมาให้เนี่ย2ช่องตรงนี้นะฮะซึ่งเป็นความพิเศษมากๆเลยของเรือนนี้นะครับที่จะมีสายเนี่ยเอามาให้เราลองสับเปลี่ยนได้ด้วยนะครับโดยที่เดี๋ยวผมจะมาลอง2เส้นเนี่ยให้ดูทีหลังนะครับแต่ให้ดูกล่องภาพรวมกันก่อนนะฮะกล่องก็ประมาณนี้เลยนะถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะฮะใหญ่โตมโหฬารมากโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวแบรนด์ Mido ก่อนนิดนึงนะครับคือ Mido เนี่ยก็เป็นแบรนด์สวิสนะครับที่อายุเนี่ยเกิน100ปีแล้วนะแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แบบดีมากๆนะครับสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มเข้าวงการนาฬิกาสวิสนะครับเพราะว่า Mido เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ราคาค่อนข้างจะจับต้องได้นะแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายแบรนด์หนึ่งเลยนะฮะโดยที่นาฬิการุ่นนี้เนี่ยหลายๆคนที่เห็นภาพนะครับอาจจะคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนในช่วงประมาณปีที่แล้วนะฮะก็ต้องบอกนะว่าปีที่แล้วเนี่ยทาง Mido เขาได้ออกรุ่นเดียวกันมานะฮะแต่ว่ามันจะเป็นหน้าแบบสีดำๆนะครับหน้าปัดด้านในก็สีดำขอบก็สีดำนะครับซึ่งพอมาในปีนี้เนี่ยเขาก็มีการออกหน้าฟ้าเนี่ยมาสมทบนั่นเองนะฮะโดยที่รุ่นต้นแบบจริงๆของเรือนนี้เลยนะครับนั่นก็คือรุ่นที่ชื่อว่า Ocean Star Decompression Timer หรือว่า Skin Diver ที่มันออกมาในปี 1961 นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับคือหน้าตาเนี่ยมันจะแบบคล้ายๆแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าขอบเบเซลของเรือนนั้นเนี่ยมันจะเป็นสีเงินแทนนะครับแต่อันเนี้ยมันก็จะเป็นขอบเบเซลที่แบบเล่นสีสันแล้วซึ่งในยุคนั้นนะต้องบอกว่าหน้าปัดเรนโบว์แบบนี้นะถือว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นสีสันสุดๆเลยนะครับซึ่งฟังก์ชันหลักๆของเรือนี้เนี่ยมันก็ถูกออกแบบมาให้กับนักดำน้ำจริงเนี่ยเอาไปใช้นะฮะก็คือผมต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะก็คือในการดำน้ำลึกๆนะฮะที่ระยะความลึกแบบมากๆเลยนะครับร่างกายเนี่ยจะมีการเอาออกซิเจนไปใช้นะฮะแต่ว่าจะมีการสะสมก๊าซไนโตรเจนเอาไว้แล้วพอเราอยู่ในน้ำนานๆเนี่ยผ่านไปนานๆมากๆนะฮะก๊าซไนโตรเจนเนี่ยมันก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดสมมุตินะเราแบบจู่ๆพุ่งพรวดขึ้นผิวน้ำเลยนะฮะไอ้ก๊าซไนโตรเจนที่มันสะสมนี่แหละมันก็จะทำการขยายตัวแล้วก็ไปสะสมตามเนื้อเยื่อข้อต่อต่างๆของร่างกายนะครับจนเกิดเป็นอันตรายกับร่างกายได้นะดังนั้นเนี่ยคนที่ดำน้ำลึกนะครับต้องมีการพักตัวที่ระยะปลอดภัยแบบใกล้ๆผิวน้ำอ่ะคือยังไม่ขึ้นจากผิวน้ำทันทีนะฮะซึ่งแบบต้องพักเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนอ่ะถึงจะขึ้นสู่ผิวน้ำได้อย่างปลอดภัยนะครับสิ่งนั่นแหละคือสิ่งที่เราเรียกว่าการ decompression นั่นเองนะฮะโดยเจ้าตัววงกลมด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นสเกลนะที่เอาไว้บอกว่าคุณดำน้ำที่ความลึกเท่าไหร่คุณจะต้องทำการ decompression กี่นาทีอะไรแบบนี้นะฮะโดยที่มาลองสังเกตดูเลยนะครับด้านบนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะว่ามันจะมีตัวเลขอยู่นะฮะซึ่งตัวเลขนี้มันคือตัวเลขที่เอาไว้แสดงความลึกนะครับยกตัวอย่างเช่นวงด้านในสุดเนี่ยนะฮะที่เราเห็นเลข25กับ80นะครับตรงนี้มันคือความลึกตั้งแต่25เมตรเป็นต้นไปหรือว่า80ฟีตเป็นต้นไปนะครับซึ่งถัดไปนะฮะเป็นวงสีเขียวๆนะก็คือความลึก30เมตรเป็นต้นไปยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราดำน้ำอยู่ที่ความลึกประมาณ28เมตรนะครับเราก็ต้องมาดูสเกลไอเส้นสีเหลืองนี่แหละเพราะว่า28เมตรเนี่ยมันจะอยู่ระหว่าง25ถึง30นะฮะตัวอย่างถัดไปนะฮะสมมุติว่าเราดำน้ำอยู่ในสเกลประมาณสัก38เมตรเราก็ต้องมาดูที่เส้นสีชมพูเพราะว่ามันเป็นช่วง35ถึง40นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดำ40ปั๊บเนี่ยเราก็มาดูที่เส้นสีฟ้าด้านนอกสุดอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือขั้นแรกเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะว่าจุดที่เราดำอยู่เนี่ยมีความลึกขนาดไหนนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยตัวเลขต่างๆที่มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่มันวิ่งไปตามเส้นสีนะฮะมันจะเป็นตัวบอกว่าเราต้องใช้เวลาในการ decompression เนี่ยกี่นาทีถ้าเทียบกับเวลาในการดำน้ำนะครับซึ่งเวลาในการดำน้ำเนี่ยให้ยึดตามสเกลจริงของมาร์เกอร์ด้านนอกได้เลยนะฮะยกตัวอย่างนะฮะสมมุติว่าผมจะคำนวณว่าถ้าเกิดผมดำน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมต้อง decompression กี่นาทีที่ความลึกเท่าไหร่นะฮะผมก็ดูที่มาร์เกอร์ด้านนอกกันเลยนะครับเราวิ่งมาด้านนอกเลยเหมือนดูเวลาจริงนะฮะวิ่งมาอยู่ที่30นาทีซึ่งก็คือหลักด้านล่างตรงนี้หรือว่าปกติก็จะเป็นหลัก6นาฬิกาอะไรแบบนี้นะครับตรงเนี้ยคือการดำน้ำ30นาทีแล้วผมก็มาไล่ดูเลยนะฮะว่าไอ้ในเส้นสีเนี่ยที่ความลึกต่างๆเนี่ยมันขึ้นตัวเลขมาว่าผมต้อง decompression กี่นาทียกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราดำน้ำที่ความลึก25เมตรนะฮะก็คือแถบสีเหลืองนะมันยังไม่ถึงเลข0น่ะหมายความว่าเราสามารถขึ้นสู่ผิวน้ำได้เลยไม่ต้องใช้เวลา decompression นะฮะ
แต่ถ้าเกิดเราดำน้ำไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยที่ระดับความลึกประมาณ30กว่าเมตรนะฮะ30ต้นๆเนี่ยที่สีเขียวๆเนี่ยมันเลยเลข5มาเกือบจะถึงเลข15ตรงนี้ละนะครับหมายความว่าเราจะต้องทำการ decompression เนี่ยประมาณ10นาทีก็คือตรงกลางเนี่ยตรงกลางสีเขียวระหว่างเลข5กับ15นั่นเองนะฮะหรืออีกตัวอย่างนึงนะครับสมมุติว่าเราดำน้ำที่ความลึกประมาณสัก38เมตรฮะหรือว่าประมาณ115ฟีตนะฮะก็คือวงสีชมพูนี่แหละไปประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็ต้องทำการ decompression เนี่ยทั้งหมด25นาทีด้วยกันอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือเทคนิคการอ่านค่าเบื้องต้นนะครับคือก็จะเห็นได้ว่ามันก็เป็นกิมมิคที่ดีนะฮะที่เราสามารถดูระยะเวลาในการ decompression ได้นะครับแต่อย่างหนึ่งที่เราต้องรู้นะคือเราต้องรู้ความลึกของน้ำที่เราดำอยู่นะฮะไม่ใช่ว่าจะใส่เรือนนี้เรือนเดียวนะแล้วก็กระโดดตุ้มลงน้ำเลยแล้วก็ลุยได้ยาวๆเนี่ยอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับเราก็ต้องมีสเกลอะไรบางอย่างเนี่ยให้รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ในความลึกเท่าไหร่ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งอีกจุดหนึ่งที่เรือนนี้มันทำมาสอดคล้องกับระบบ decompression นะครับก็คือตัวขอบเบเซลนะฮะขอบเบเซลเนี่ยเพื่อนๆหลายคนนะสังเกตดูปั๊บครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้เอะใจนะว่ามันมีความประหลาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือปกตินาฬิกาดำน้ำนะตัวเลขเนี่ยมันจะไล่สเกลมาแบบนี้นะฮะ10 20 30 40มาทางด้านขวานะครับแต่ขอบเบเซลเรือนนี้มันมีการไล่ย้อนกลับไปนะฮะคือ10มันอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ย้อนสอนมาแบบนี้นะฮะแล้วก็50อยู่ฝั่งนี้แทนซึ่งตรงนี้แหละมันจะแตกต่างกับนาฬิกาดำน้ำทั่วไปมากๆนะครับคือนาฬิกาดำน้ำทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นขอบที่เอาไว้หมุนเพื่อจับเวลาไปข้างหน้านะฮะอาจจะเอาไว้จับเวลาว่าเราอยู่ในน้ำมากี่นาทีแล้วหรือว่านับเวลาไปเรื่อยๆเนี่ยไปด้านหน้านะฮะแต่เรือนนี้มันจะเป็นขอบที่เอาไว้หมุนเพื่อเขาดาวถอยหลังนะฮะซึ่งเราจะเอาไว้ใช้เนี่ยตอนที่รอคอยการ decompression นั่นเองนะครับสมมุติว่าผมกำลังขึ้นสู่ผิวน้ำใช่ไหมฮะและผมแบบรู้แล้วว่าโอเคผมต้องลอยตัวเนี่ยแถวๆใกล้ๆผิวน้ำเนี่ยเพื่อ decompression ประมาณ25นาทีนะครับผมก็ต้องหมุนขอบเนี่ยให้มันมาอยู่ในจุดที่เข็มนาทีเนี่ยมันชี้ไปที่เลข25นะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยผมก็หมุนไปเรื่อยๆเลยนะซึ่งผมก็ต้องรอคอยที่ผิวน้ำตรงนั้นเนี่ยยังไม่ขึ้นนะฮะทำการลอยคอไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเข็มนาทีเนี่ยมันจะถอยมาเรื่อยๆเนี่ยจนถึง0ก็คือตัวมาร์กเกอร์ที่มันมีรูมตรงนี้อันเนี้ยผมถึงจะขึ้นบนผิวน้ำได้นะครับซึ่งอันนี้แหละมันก็เป็นฟังก์ชันอย่างหนึ่งที่ทำออกมาได้แปลกแหวกแนวกว่าในการดำน้ำทั่วไปนะฮะสอดคล้องกับระบบ decompression ได้แบบสุดๆเลยนะครับแต่อย่างหนึ่งที่อาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อยคือเจ้าตัวขอบเบเซลอันเนี้ยมันแบบแข็งมากนะคือมันมีความแข็งกว่านาฬิกาทั่วไปแบบมีนัยยะเลยอะคือผมไม่แน่ใจนะว่าเขาทำมาเนี่ยเพื่อป้องกันการให้มันแบบไม่หมุนโดยอุบัติเหตุอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดโดยแบบเป็นนิ้วปกตินะฮะถ้าเกิดแบบไม่ได้ใส่ถุงมือยางหรือว่าถุงมือดำน้ำนะฮะบอกได้เลยว่าหมุนได้แบบค่อนข้างจะต้องออกแรงแบบประมาณนึงเลยอะซึ่งอันนี้จริงๆมันก็แอบมีข้อดีเหมือนกันนะฮะก็คือบางคนน่ะที่แบบไม่ค่อยชอบให้ขอบมันหมุนเองโดยอุบัติเหตุนะฮะชอบให้มันตรงตลอดเวลาบอกได้เลยว่าเรือนี้จะตรงตลอดแน่ๆนะครับเพราะว่าขนาดเอามือพยายามจะบีบหมุนเนี่ยมันยังไม่ค่อยไปเลยนะฮะเรียกว่าถ้าเกิดจะใช้งานจริงๆก็ต้องหาถุงมือยางมาใส่ใช้งานกันเลยแบบนั้นนะครับส่วนเรื่องสเปคอื่นๆของนาฬิกาก็ต้องบอกว่าครบเครื่องนะฮะตัวกระจกแซฟไฟร์เนี่ยก็เป็นแบบสไตล์นูนนะฮะโดมวินเทจมากๆนะครับดูสวยมากๆเลยแล้วก็การตัดแสงเนี่ยทำได้ดีประมาณหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าหน้าปัดด้านในเนี่ยมันดูขาวๆด้วยแหละนะครับดูสว่างๆดังนั้นก็เห็นแบบได้ชัดเจนดีมากนะครับแล้วก็ลูมเนี่ยมีมาให้หลายจุดนะฮะไอตัวสี่เหลี่ยมด้านนอกที่เป็นมาร์กเกอร์เนี่ยพวกนี้มีรูมาให้นะครับเข็มชั่วโมงเข็มนาทีมีรูมาให้ด้วยนะฮะแต่เข็มเนี่ยอาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะฮะจริงๆอยากให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงนะมันจะได้แบบดูเป็นนาฬิกาดำน้ำมากกว่านี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากนะก็คือไอเลข12 3 6 9ด้านในเนี่ยที่แบบมันเป็นหน้าปัดจิ๋วๆอ่ะมันก็มีรูมาให้ด้วยนะครับเวลาเข้าที่มืดนะฮะเราก็จะเห็นมันเรืองแสงขึ้นมาแบบน่ารักดีนะซึ่งลูมก็เป็นซูเปอร์ลูมิโนวานะครับเรืองแสงได้แบบใช้ได้เลยแหละนะครับตามภาษานาฬิกาสวิสอยู่แล้วนะฮะส่วนขนาดเคสไซส์นะครับถือว่าแบบกำลังพอดีเลยนะฮะวัดออกมาเนี่ยประมาณ40มิลเท่านั้นนะครับความหนาเนี่ยอยู่ที่ 13.6 นะครับส่วนลักทูลักเนี่ยถือว่าดีมากเลยไม่กลางเลยนะฮะอยู่ที่ประมาณเกือบ47มิลนะครับขนาดเคสไซส์ผมว่าแบบกำลังใส่ได้แบบสะดวกเลยนะฮะใครที่ข้อมือไม่ได้ใหญ่มากนะถือว่าเป็นไซส์ที่พอเหมาะพอเจาะเลยซึ่งเรือนเนี่ยผมว่าหน้าปัดมันดูแบบสดใสกว่าเดิมมากๆเลยอ่ะคือตัวสีดำนะครับถึงแม้ว่าหน้าปัดเนี่ยมันจะมีคู่สีแบบเรนโบว์มาแจมนะแต่ภาพรวมมันจะดูแบบมืดๆทะมึนน่ะแต่อันเนี้ยมันจะได้ฟีลแบบซัมเมอร์นะฮะได้ฟีลหน้าร้อนหน้าปัดสว่างๆนะครับซึ่งหน้าปัดแบบเนี้ยผมว่ามันจะให้ความรู้สึกเหมือนกับตัวออริจินอลด้วยนะฮะคือตัวหน้าดำเนี่ยมันจะดูดาร์กเกินไปอ่ะแต่สีเนี่ยผมว่ามันดูใกล้เคียงกับตัวต้นแบบมากกว่านะครับส่วนแม่มะยมเนี่ยเป็นสกูดาวคราวนะฮะแล้วก็มีคราวกาดที่แบบล้อมรอบมาแบบกระชับดีมากเลยนะฮะทรงเนี่ยมาแบบห่อๆมาเลยนะแต่ว่าสามารถใช้งานได้ดีนะครับหมุนออกมาก่อนนะครับแล้วก็สามารถหมุนขึ้นเนี่ยเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะฮะแล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยสามารถหมุนตั้งวันที่ตรงช่องนี้ได้ดึงออกมาจนสุดเลยก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะครับส่วนฝาหลังของเรือนนี้เนี่ยก็เป็นรูปปลาดาวมาแบบนี้นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของเรือนนี้อยู่แล้วนะฮะส่วนเครื่องเนี่ยเป็น Mido Caliber 80 นะครับ
สำรองพลังงานได้80ชั่วโมงนะถือว่าเยอะใช้ได้เลยแล้วก็สเปคการกันน้ำเรือนี้เนี่ยให้มา20บาร์หรือว่า200เมตรนะครับตามมาตรฐานนาฬิกาดำน้ำทั่วไปเลยนะฮะโดยที่ส่วนของสายเนี่ยเขาจะมีมาให้3แบบนะครับซึ่งแบบที่แบบมันติดมากับตัวเรือนะมันก็จะเป็นสายเมชแบบนี้นะครับซึ่งสายเมชเนี่ยคุณภาพแบบดีมากๆเลยนะฮะคือผมก็จับสายเมชมาเยอะนะแต่ว่าสายทั่วๆไปอ่ะมันจะดูมีความบางๆเบาๆนะฮะแต่ตัวเนี้ยต้องบอกว่าเหล็กเนี่ยมีความแบบแข็งแรงนะตัวโซ่เนี่ยมีความหนาแล้วก็สัมผัสได้ถึงน้ำหนักที่แบบชัดเจนมากๆนะครับคุณภาพนี่คือดีกว่าสายทั่วไปในตลาดแบบเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะแต่แน่นอนมันก็จะแลกกับการที่น้ำหนักเนี่ยมันจะเริ่มถ่วงๆนิดนึงละแต่ฟีลลิ่งในการสวมใส่เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าดีมากจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูนะครับข้อมือของผมเนี่ย 5.5 นิ้วหรือว่า14เซนนะครับออกมาก็ประมาณนี้เลยนะฮะก็จะเห็นได้เลยนะว่าพอสายเหล็กมันมาแบบเป็นสีเงินๆแบบนี้นะมันก็จะทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยดูมีความโดดเด่นที่ตัวหน้าปัดจริงๆนะครับซึ่งฟีลลิ่งมันก็จะดูแบบวินเทจหน่อยนะเป็นนาฬิกาดำน้ำในยุคก่อนๆอะไรแบบนี้ชัดเจนมากนะครับแต่พอสายเหล็กเนี่ยมันมีความทอมันแน่นแบบนี้นะฮะอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือมันอาจจะบีบรัดกับข้อมือผมแล้วก็มันให้ความรู้สึกถ่วงกว่าที่คิดไปนิดนึงนะครับคือความคาดหวังเดิมๆเนี่ยจะรู้สึกว่าสายเหล็กถักเนี่ยมันต้องบางเบานะฮะแต่อันเนี้ยมันอาจจะดูแบบมีน้ำหนักด้วยความคงทนของมันเนี่ยมากไปหน่อยนะครับแรกๆเนี่ยไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยนะแต่ใส่ไปพักนึงเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็สบายดีนะครับอาจจะมีแค่ความรู้สึกแบบแปลกๆนิดหน่อยตรงที่พอสายเนี่ยมันพับมาด้านในแบบนี้นะฮะแล้วแบบมันก็จะเริ่มหนาๆละเริ่มเบียดข้อมือเราฝั่งนี้ละนะครับรู้สึกแบบแปลกแค่นิดเดียวอ่ะแต่ที่เหลือเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยสำหรับสายเหล็กนะครับอันนี้ก็เป็นออปชันแรกที่เขาให้มานะฮะเดี๋ยวให้ดูออปชันต่อไปกันเลยซึ่งอีกอันนึงเนี่ยเป็นออปชันที่ต้องบอกว่าผมใส่เป็นหลักเลยนะครับใส่มากกว่าสายเหล็กอีกนั่นก็คือสายผ้าสีน้ำเงินนั่นเองนะครับโดยที่ลักไซส์ของเรือนนี้นะฮะจะอยู่ที่21มิลนะครับแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะที่อยากให้ดูก่อนเลยก็คือตัวรูของสายเนี่ยเขาจะมีให้เลือก2อันนะฮะก็คือถ้าเกิดอยากให้แบบสายมันอยู่ไกลๆกับตัวเรือนหน่อยก็ใช้รูนอกนะฮะอยากให้ชิดหน่อยก็ใช้รูในนะครับอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะเป็นกิมมิคที่แบบเจ๋งมากๆนะฮะแล้วก็สายทุกเส้นเนี่ยมีสปริงบาร์แบบควิกรีลีสมาให้ด้วยนะฮะสามารถใส่ได้ง่ายมากๆเลยประกอบร่างกับสายผ้าเรียบร้อยนะครับออกมาประมาณนี้เลยนะซึ่งสายผ้าเนี่ยผมว่ามันเท่มากนะครับเพราะมันมีการเล่นดีเทลการเย็บได้สีมาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตนะว่าตรงข้างๆที่มันมีไซส์สติชชิ่งนะฮะสีได้อันนี้มันจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะครับซึ่งมันมาล้อกับตัวหน้าปัดแบบนี้ด้านในนะฮะที่มันเป็นวงการดีคอมเพรสชันเนี่ยมันแบบเก๋มากเลยอะโดยถ้าเกิดถามผมนะฮะ3สายที่เขาให้มาเนี่ยอันนี้คืออันดับ1เลยที่ผมชอบมากนะฮะผมก็ใส่รูสุดท้ายพอดีด้วยนะครับไม่ต้องเจาะเพิ่มนะโดยที่สายผ้าของเขาเนี่ยจะมีการลองหนังมาให้ตรงรูแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้มันจะมีข้อดีตรงที่เวลาใส่ไประยะยาวอะพวกรูพวกนี้มันจะแบบไม่เป็นขุยนะฮะคือผมมีสายผ้าหลายเส้นนะฮะที่ texture เนี่ยมาเป็นแบบแข็งๆแบบนี้นะแต่ในระยะยาวเนี่ยมันจะแบบกระเจิงกระจุยไปก่อนนะเพราะว่าเราถอดเข้าถอดออกบ่อยนะครับไอ้การลองหนังแบบนี้ก็จะช่วยได้ดีมากนะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่บ้างนะสำหรับคนที่จะต้องเจาะรูเพิ่มนะครับจะทำใจลำบากมากเลยที่จะต้องเจาะลงไปบนเนื้อผ้านะเพราะว่ามันจะแบบดูไม่เข้ากับแบบเดิมเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับซึ่งพออยู่บนข้อนะต้องบอกเลยว่าโอ้โหเนื้อคู่มากๆนะฮะคือฟีลลิ่งมันจะดูแบบสดใสมากๆได้ความรู้สึกมีความแบบเป็นแฟชั่นหน่อยๆด้วยนะครับคือไม่เหมือนกับนาฬิกาดำน้ำทั่วไปเลยอันนี้จะดูแบบแคชชวลขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็เวลาผมใส่สายนี้นะเวลาไปข้างนอกนะครับคนแบบทักบ่อยมากเลยว่าแบบเป็นนาฬิกาอะไรนะฮะหน้าตาก็ดูสดใสมากมีสีสันนะครับสายก็สีฟ้าดูสวยมากๆเลยแบบนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าหลักๆเนี่ยผมใช้สายนี้เป็นหลักเลยนะซึ่งสายเนี่ยจริงๆอาจจะมีความแข็งนิดนึงนะครับก็ต้องเอาแบบไปรัดกับหมอนเพื่อดัดทรงให้มันโค้งๆก่อนนะครับแต่พอมันโค้งได้ที่ปั๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยสบายละยาวๆเลยอย่างตอนนี้สายมันก็แบบโค้งเข้าข้อมือผมละเพราะผมเนี่ยก็ใส่มาพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็ใส่ได้สบายแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นออปชั่นสายผ้านะฮะซึ่งแบบชอบที่สุดเลยอันนี้เดี๋ยวต่อไปนะครับจะลองสายสีน้ำตาลให้ดูนะฮะเป็นสายแบบสุดท้ายเลยคือสายน้ำตาลเนี่ยมันก็จะมาแนวแบบวินเทจแคชชวลไปเลยนะฮะฟีลลิ่งนี่แบบต่างกันหมดเลยนะทั้ง3สายซึ่งผมว่าดีนะมันเหมือนแบบอยากได้ฟีลไหนก็จับสายแบบฟีลนั้นมาใส่นะครับส่วนรูของสายเนี่ยก็ใส่รูสุดท้ายเหมือนกันนะครับอยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะคือฟีลลิ่งมันก็จะมาแนวแบบวินเทจแคชชวลไปเลยนะครับคือเราสามารถเอาไปใส่ในแบบวันสบายๆนะฮะใส่ในวันพักผ่อนก็ได้นะหรือจะใส่ไปเที่ยวอะไรแบบนี้เหมือนกับสายสีฟ้าได้เลยนะครับแต่ฟีลลิ่งกับลุคเนี่ยมันจะแบบคนละแบบเลยสีฟ้าเนี่ยมันจะออกไปทางขี้เล่นดูแบบสดใสดูแบบจัดจ้านไปเลยนะฮะแต่ตัวเนี้ยมันยังพอจะคุมโทนดูแบบไม่ขี้เล่นเกินไปดูแบบมีความเรียบร้อยอยู่บ้างนะครับวินเทจแบบพูดดีอะไรแบบนี้แต่สายแบบนี้ต้องระวังเรื่องน้ำดีๆเลยนะฮะคือ2สายก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ค่อยกลัวน้ำเท่าไหร่นะถึงแม้สายผ้าเนี่ยมันจะเปียกน้ำได้นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นพวกริ้วรอยพวกลายจ้ำๆอะไรแบบนี้แต่สายหนังแบบนี้ระวังเลยนะครับว่าเจอน้ำเจออะไรเงี้ยเป็นคราบแน่นอนนะแต่มันก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของสายหนังแบบนี้อยู่แล้วนะครับเวลามันขึ้นพาทิน่าขึ้นคราบอะไรแบบนี้
หลายๆคนก็จะแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะก็จะมองว่ามันก็เป็นการสวมใส่ของเรานะฮะมันก็จะเป็นลายเฉพาะทางของเราอะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูกันได้นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ฟังก์ชันดีนะฮะหน้าปัดเนี่ยชวนให้นึกถึงเรือนในอดีตมากๆนะครับถึงแม้ว่าพูดกันตามตรงเลยเราอาจจะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้เลยก็ตามนะฮะเพราะผมก็เชื่อว่าไม่ได้มีแบบเยอะหรอกที่จะเอาเรือนนี้ใส่ไปดำน้ำจริงจังเอาไปแบบนับเวลาดีคอมเพรสชันจริงจังอะไรขนาดนั้นในยุคนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นหน้าปัดที่ดูมีลูกเล่นแล้วก็ดูมีสตอรี่ที่แบบดีมากๆเรือนหนึ่งนะครับแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการที่มันมากับสาย3แบบนะฮะที่เวลาเราเปลี่ยนแล้วปั๊บเนี่ยเหมือนกับได้นาฬิกาใหม่ตลอดเวลาเลยนะอันนี้ใครที่สนใจก็ลองไปซื้อกันได้นะครับส่วนราคาของเรือนนี้นะฮะอยู่ที่ 38,500 บาทนะครับโดยที่เขาจะมีการผลิตมาแค่ 1,961 เรือนทั่วโลกเท่านั้นนะครับซึ่งก็เป็นเลขเดียวกับปีที่แบบรุ่นแรกมันวางขายนะฮะแล้วก็จะมีการเปิดจองวันที่ 15 ตุลาคมนี้นะครับที่ทาง Mido Official ใน Shopee นะฮะส่วนการวางจำหน่ายในเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะใครที่สนใจก็รอไปติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ